สวัสดีครับผมร้านมิกิโฟนภูเก็ตนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาบอกวิธีการซ่อมหรือการเคลมของ iPhone 12 นะครับตัวนี้เป็นอาการที่ทางศูนย์เขาเคลมให้เรานะครับคืออาการที่เกี่ยวกับระบบเสียงครับ Audio มีปัญหาถ้าลูกค้านะครับมีปัญหาเกี่ยวกับ Audio นะครับสามารถเข้าไปเปลี่ยนเครื่องใหม่ได้นะครับเปลี่ยนเครื่องใหม่ที่นี้คือเคสกับบอร์ดแบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่นะครับแต่ว่าจอนะครับทางศูนย์ไม่ได้เปลี่ยนให้เรานะครับจะใช้จอเดิม Face ID ตัวเดิมของเราทั้งหมดนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะมาทำการเทสให้ดูนะครับว่าอาการมันเป็นยังไงสำหรับตัวนี้แต่ตัวนี้นะครับเดี๋ยวขอเกริ่นอีกนิดนึงคือไม่สามารถเข้าไปเคลมได้นะครับเพราะว่าจอมีรอยตกนะครับกระจกร้าวอยู่แตกอยู่2 มุมนะครับก็เลยต้องเข้ามาซ่อมกับที่ร้านนะครับที่ร้านรับซ่อมนะครับลองโทรเข้าไปดูก่อนลองเปิดสปีกเกอร์นะครับฮัลโหลนะครับตัวนี้ไม่ปกติลำโพงปกตินะครับเดี๋ยวผมจะลองการปิดลำโพงตัวนี้แล้วมาเปิดลำโพงตัวนี้นะครับฮัลโหลเสียงดังแค่แป๊บเดียวนะครับเห็นไหมครับแล้วก็จะเงียบไปเลยลองให้อีกทีนึงฮัลโหลนะครับก็อาการประมาณนี้นะครับสำหรับนะครับเว็บนะครับที่จะตรวจเช็คนะครับว่าเครื่องของเราปีไหนซื้อตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะทำการแปะลิงก์ไว้ให้นะครับใต้คลิป YouTube นะครับเพื่อให้ลูกค้านะครับเข้าไปตรวจเช็คกันได้นะครับแล้วตัวนี้ก็ผมก็จะทำการซ่อมนะครับไปดูเดี๋ยวมาติดตามกันช่วงต่อไปนะครับว่าผมจะซ่อมยังไงนะครับเพื่อให้เครื่องลูกค้ากลับมาใช้ได้ปกติครับไปเจอกันครับอันนี้ไม่ต้องกระตุกกระจายนะครับขึ้นอุณหภูมิร้อนนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมได้ทำการนะครับไปวางบนแท่นนะครับสำหรับแกะนะครับให้เครื่องมันแกะง่ายขึ้นนะครับเพื่อให้กาวที่ติดอยู่ขอบจอมันละลายนะครับเราสามารถเปิดหน้าจอได้ง่ายขึ้นนะครับดูครับก็ต้องขันน็อตนะครับ2 ตัวนะครับที่อยู่ด้านล่างนะครับออกก่อนนะครับขอบอกก่อนนะครับตัวนี้ iPhone 12 เราไม่สามารถเปิดจากด้านล่างเหมือนรุ่นอื่นได้แล้วนะครับถามว่าเปิดได้ไหมเปิดได้ครับแต่เสียงที่จอของเราจะแตกเขียวเป็นเส้นนะครับผมเคยโดนมาแล้วนะครับรุ่นพวกนี้ทีนี้ก็แกะยังไงนะครับนี่ครับจะมีร่องอยู่นะครับตรงนี้ของ iPhone 12 ครับมันจะเป็นร่องลงไปแบบตรงๆนะครับไม่มีขอบพลาสติกเงี้ยขึ้นมาทีละนิดนะครับตัวที่ผมใส่นี่เป็นน้ำยาไอเฮดนะครับเพื่อช่วยละลายนะครับตัวกาวกันน้ำกาวที่มันติดหน้าจออยู่นะครับนี้ใช้เป็นฟิล์มบางๆนะครับสอดลงไปก่อนลงไปนะครับสอดลงไปนะครับสอดลงไปแล้วนะครับกรีดลงมากรีดนะครับข้างล่างนี้สามารถกรีดได้นะครับตรงนี้มาได้แค่นิดเดียวขึ้นแล้วนะครับเราแฮะเยอะไม่ได้นะครับสำหรับ iPhone 12 นะครับมันจะมีฟิล์มใต้ทัชสกรีนของมันแตกง่ายมากนะครับสามารถทำให้เครื่องของเราเป็นหน้าจอเป็นเส้นได้นะครับฝั่งนี้เราไม่สามารถ
สอดหรือว่าพวกพลาสติกพวกนี้เข้าไปได้นะครับ เพราะว่ามันจะมีจอสายแพร่จอนะครับสอดเข้าไปเดี๋ยวไปโดนสายแพร่จอขาดนะครับผมมันกลับด้านกันแล้วนะครับถ้า iPhone 11 อยู่ฝั่งขวานะครับ iPhone 12 อยู่ฝั่งซ้ายนะครับเปิดออกมาแล้วครับ
นะครับนี่ก็เรามาเทสไมค์กันนะครับว่าดังหรือเปล่านะครับเอาเปิดจากเดี๋ยวผมเปิดลำโพงตัวนี้ก่อนนะครับฮัลโหล1 2 3โอเคนะครับถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าไมค์ของตัว iPhone เจ้า iPhone 12ตัวนี้นะครับดังแล้วนะครับฮัลโหลนะครับดังแล้วนะครับฮัลโหลเทส1 2 3โอเคดังแล้วนะครับทีนี้นะครับเจ้า iPhone ตัวนี้ผมจะยังไม่ประกอบก่อนนะครับ iPhone 12 ตัวนี้เพราะว่าค่าเห็นไหมครับข้างล่างนะครับจอมันยังแตกอยู่นะครับผมจะทำการลอกกระจกนะครับให้ดูกันอีกทีนะครับว่าลอกกระจก iPhone 12 นะครับลอกยังไงนะครับก็สำหรับคลิปการซ่อมบอร์ดนะครับก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาต่อกันคลิปต่อไปนะครับในการลอกจอ iPhone 12 ต่อนะครับตัวนี้ก็อาการใน Audio นะครับระบบเสียงมีปัญหานะครับถ้าของลูกค้าหมดประกันแล้วเคลมศูนย์ไม่ได้นะครับผมร้านเมจิโฟนภูเก็ตนะครับก็ฝากไว้นะครับให้อีกสักหนึ่งร้านนะครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ